การดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมสำหรับชมรมด้านกีฬาและนันทนาการองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยหน่วยชมรมกีฬางานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นประเภทโครงการตามแผนข้อกำหนดงบประมาณประจำปีจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน2ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนการขออนุมัติจัดโครงการและขออนุมัติงบประมาณ 2. ขั้นตอนการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณการขออนุมัติจัดโครงการและขออนุมัติงบประมาณจะต้องส่งเอกสารเพื่อขออนุมัติจัดโครงการและขออนุมัติงบประมาณก่อนถึงวันจัดโครงการอย่างน้อย2 สัปดาห์เอกสารประกอบไปด้วย 1. ตัวโครงการ 2. แบบฟอร์มการขออนุมัติจัดโครงการและงบประมาณ 3. แบบฟอร์มการขออนุมัติยืมเงินทดลองจ่ายในกรณีต้องการยืมเงินโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ขั้นตอนที่ 1 เขียนโครงการการเขียนโครงการในตัวโครงการจะประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆดังต่อไปนี้ชื่อโครงการหลักการและเหตุผลผู้รับผิดชอบโครงการวัตถุประสงค์ของโครงการวันเวลาสถานที่จัดโครงการเป้าหมายของผู้เข้าร่วมโครงการรายละเอียดงบประมาณค่าใช้จ่ายในโครงการผลที่คาดว่าจะได้รับและอื่นๆตามแบบฟอร์มที่กำหนดขั้นตอนที่ 2 กรอกแบบฟอร์มการขออนุมัติจัดโครงการและงบประมาณเมื่อเขียนโครงการเรียบร้อยแล้วให้น้องๆกรอกแบบฟอร์มการขออนุมัติจัดโครงการและงบประมาณโดยกรณีที่ประสงค์จะยืมเงินทดลองจ่ายเพื่อใช้ในโครงการให้กรอกแบบฟอร์มสัญญายืมเงินและแผนการยืมเงินให้เรียบร้อยพร้อมกับผู้รับผิดชอบโครงการประธานชมรมและที่ปรึกษาชมรมลงนามตามที่แบบฟอร์มกำหนดให้ครบถ้วนหากไม่ประสงค์จะยืมเงินทดลองจ่ายชมรมจะต้องมีเงินสำรองจ่ายในโครงการก่อนเมื่อเสร็จสิ้นโครงการก็มาทำเรื่องเพื่อขออนุมัติเบิกจ่ายรับเงินคืนภายหลังขั้นตอนที่ 3 นำส่งเอกสารทั้งหมดที่องค์การนักศึกษานำส่งเอกสารแบบฟอร์มการขออนุมัติจัดโครงการและงบประมาณสัญญายืมเงินแผนการยืมเงินและตัวโครงการส่งที่องค์การนักศึกษาอาคารองค์กรกิจกรรมนักศึกษาชั้น 3 เพื่อทำการคุมยอดงบประมาณและขอความเห็นชอบจากนายกองค์การนักศึกษาขั้นตอนที่ 4 นำส่งเอกสารทั้งหมดที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาเมื่อองค์การนักศึกษาคุมยอดงบประมาณและเห็นชอบโครงการแล้วให้นำเอกสารทั้งหมดส่งที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาเพื่อทำเรื่องตรวจสอบและเสนอขออนุมัติต่อผู้บริหารต่อไปเมื่อเอกสารทุกอย่างได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วกรณียืมเงินทดลองจ่ายทางกองคลังจะโอนเงินยืมทดลองจ่ายให้กับที่ปรึกษาชมรมทางบัญชีธนาคารก่อนวันจัดกิจกรรม3 วันทำการกรณีมีเหตุต้องแก้ไขเอกสารทางงานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาจะติดต่อกลับไปตามช่องทางสื่อสารออนไลน์หรือตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ในแบบฟอร์มขั้นตอนที่ 5 ดำเนินการจัดโครงการหรือกิจกรรมเมื่อถึงกำหนดวันจัดโครงการหรือกิจกรรมชมรมต่างๆก็จะดำเนินการจัดโครงการหรือกิจกรรมตามแผนที่วางไว้โดยในช่วงระหว่างดำเนินกิจกรรมนั้นชมรมจะต้องเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อสำหรับไว้ใช้ในขั้นตอนการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณเช่นใบเสร็จบิลเงินต่างๆภาพถ่ายกิจกรรมกำหนดการกิจกรรมตารางแข่งขันรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณเมื่อน้องจัดโครงการหรือกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วจะต้องดำเนินการส่งเอกสารเพื่อขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณและหักล้างเงินยืมทดลองจ่ายในกรณียืมเงินภายใน30 วันหลังจากเสร็จสิ้นโครงการหรือกิจกรรมนะครับสำคัญมากกรณียืมเงินทดลองจ่ายหากเบิกจ่ายไม่ทันตามกำหนดที่ปรึกษาชมรมผู้ยืมเงินทดลองจ่ายจะโดนหักเงินเดือนเบี้ยหวัดนะครับการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณเอกสารประกอบไปด้วย 1. แบบฟอร์มการขออนุมัติเบิกจ่ายและหักล้างเงินยืมทดลองจ่ายเอกสารฉบับจริงต้นเรื่องขออนุมัติจัดโครงการ 2.
เอกสารหลักฐานจากร้านค้าหรือผู้ประกอบการ เช่น ใบเสร็จ บิลเงินสด 3. เอกสารหลักฐานเกี่ยวกับโครงการหรือกิจกรรม เช่น กำหนดการจัดกิจกรรม ตารางแข่งขัน รายชื่อคณะกรรมการ รายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อบันทึกหน่วยกิจกรรม ILP 4. รูปเล่มสรุปผลและประเมินโครงการ ขั้นตอนการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 กรอกแบบฟอร์มขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณ กรอกแบบฟอร์มขออนุมัติเบิกจ่ายให้เรียบร้อย และให้ประธานชมรมหรือที่ปรึกษาชมรมลงนามให้ครบถ้วนตามแบบฟอร์มที่กำหนด ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมเอกสารและหลักฐานประกอบการเบิกจ่าย รวบรวมเอกสารและหลักฐานประกอบการขออนุมัติเบิกจ่าย 1. เอกสารฉบับจริงต้นเรื่องขออนุมัติจัดโครงการ ติดต่อรับได้ที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬา 2. เอกสารหลักฐานจากร้านค้าหรือผู้ประกอบการ ที่น้องไปใช้จ่ายซื้อของ และจะต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามกำกับในเอกสาร เพื่อแสดงว่าได้จ่ายเงินแล้ว เช่น ใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสดที่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี หรือแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ประกอบการ ใบสำคัญรับเงินพร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือรับรอง กรณีของวิทยากรหรือกรรมการผู้ตัดสิน ใบส่งของหรือใบส่งมอบงาน ในกรณีเบิกจ่ายตรงเข้าบัญชีร้านค้าหรือผู้ประกอบการ หลักฐานการจ่ายเงินอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง รวบรวมเอกสารและหลักฐานประกอบการขออนุมัติเบิกจ่าย 3. เอกสารหลักฐานเกี่ยวกับโครงการหรือกิจกรรม เช่น รายชื่อคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการกำหนดการโครงการ ตารางและโปรแกรมการแข่งขัน ในกรณีจัดการแข่งขันกีฬา หนังสือเชิญวิทยากร ในกรณีจัดอบรมให้ความรู้ หนังสือเชิญประชุม และวาระการประชุม ในกรณีจัดประชุม เอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ 3 นำส่งเอกสารทั้งหมดที่องค์การนักศึกษานำส่งเอกสารแบบฟอร์มการขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณ และเอกสารหลักฐานต่าง ๆ ทั้งหมด ส่งที่องค์การนักศึกษา อาคารองค์กรกิจกรรมนักศึกษาชั้น 3 เพื่อทำการกลุ่มยอดงบประมาณการเบิกจ่าย และขอความเห็นชอบจากนายกองค์การนักศึกษา ขั้นตอนที่ 4 นำส่งเอกสารทั้งหมดที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬา เมื่อองค์การนักศึกษาคุมยอดงบประมาณเบิกจ่ายแล้ว ให้นำเอกสารทั้งหมดส่งที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬา เพื่อทำเรื่องตรวจสอบและเสนอขออนุมัติต่อผู้บริหารต่อไป เมื่อเอกสารทุกอย่างได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ทางกองคลังจะดำเนินการเคลียร์งบประมาณโครงการให้ โดยกรณียืมเงินทดลองจ่าย กองคลังจะหักล้างเงินยืมทดลองจ่าย กรณีไม่ยืมเงินทดลองจ่าย กองคลังจะโอนเงินคืนเข้าบัญชีที่ปรึกษา กรณีจ่ายตรงเข้าร้านค้า กองคลังจะโอนเงินเข้าบัญชีร้านค้าหรือผู้ประกอบการตามฐานข้อมูลที่ผูกพันกับมหาวิทยาลัย กรณีมีเหตุต้องแก้ไขเอกสารทางงานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาจะติดต่อกลับไปตามช่องทางสื่อสารออนไลน์หรือตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ในแบบฟอร์ม ข้อควรระวังเกี่ยวกับกรณีค่าใช้จ่ายในโครงการทางด้านพัสดุจะต้องดำเนินการดังนี้ 1. กรณีพัสดุที่ซื้อมีวงเงินไม่เกิน 10,000 บาท เมื่อซื้อแล้วให้นำใบเสร็จไปให้ที่ปรึกษาชมรมลงนามกำกับเพื่อแสดงว่าจ่ายเงินแล้วและให้นำใบเสร็จนั้นมาส่งที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬากองการกีฬาทันทีเพื่อที่งานส่งเสริมกิจกรรมกีฬาจะได้ดำเนินการทำเอกสารเบิกจ่ายตามระเบียบทางพัสดุให้ต่อไป 2. กรณีพัสดุที่ซื้อมีวงเงินเกิน 10,000 บาทจะต้องทำเรื่องจัดหารวมศูนย์ไปที่งานพัสดุกองคลังก่อนถึงวันจัดโครงการอย่างน้อย2 สัปดาห์ค่าใช้จ่ายด้านพัสดุมีอะไรบ้างเช่นค่าสีอุปกรณ์ทำสนาม
วัสดุสำนักงานเครื่องเขียนต่างๆรวมไปถึงการจ้างเหมางานเช่นค่าถ่ายเอกสารค่าเครื่องเสียงเวทีค่าการแสดงเป็นต้นด้วยเหตุนี้ทางชมรมต่างๆจึงจำเป็นต้องวางแผนการทำงานและต้องมีการดำเนินการเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยก่อนจะจัดโครงการไม่ส่งเอกสารแบบกระชั้นชิดเพราะมีหลายขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการตามที่กล่าวมาข้างต้นทั้งนี้น้องๆสามารถศึกษารายละเอียดและตัวอย่างเอกสารทั้งหมดได้ที่เล่มคู่มือการดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมสำหรับชมรมด้านกีฬาและนันทนาการองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือสามารถดาวน์โหลดคู่มือได้ที่เว็บไซต์กองการกีฬา www.kkуsports.kku.ac.th